นั่งไหนปะนั่งข้างในเดี๋ยวไปก่อนนั่งนอนนั่งไหนเดี๋ยวหนึ่งเอาไปก่อนดูป่ะนะทุกชีสนะบรรยากาศนะผมบรรยากาศนะครับบนเครื่องแอร์เอเชีย FD 3199ครับนั่งชีทที่นั่งที่นั่งที่ 18A ครับส่วนแอดมินหญิงอยู่ที่ 18B ครับผมนี่ครับบรรยากาศภายในเครื่องเผื่อใครที่เดินทางครั้งแรกเปิดประสบการณ์ใหม่จะได้ดูครับไปเที่ยวก็เดี๋ยวแกะอะไรก่อนนะพอมานั่งแล้วก็อย่าลืมคาดถึงทะเลตะไคร้นะจะได้นี่เพื่อป้องกันอันตรายจากการอุบัติเหตุบนอากาศยานไปเที่ยวเถอะเดี๋ยวแกตายก่อนนะตัวนี้ก็เป็นช่องแอร์ช่องอะไรปรับได้ครับผมไปเที่ยวเถอะเดี๋ยวแกตายก่อนนะเมื่อกี้ตะกุกตะกักนิดหนึ่งมันที่จะแคบนิดนึงครับที่จะกว้างไม่มากอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยอย่างเงี้ยก็เป็นเทศมาก็อย่าลืมคาดเป็นเพื่อป้องกันต่อตัวเองนะครับใส่กระเป๋าก็สามารถไว้ข้างบนได้ครับไปเที่ยวเถอะเดี๋ยวแกตายก่อนครับผมนี่ฮะแอร์เอเชียครับแล้วพบกันที่เชียงรายแล้วกันนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆแล้วกันครับผมไปเถอะเดี๋ยวแกตายก่อนครับ